อยู่เกาหลี1 เดือนใช้เงินเท่าไหร่วันนี้พี่วามาบอกแบบหมดเปลือกเลยว่าค่ากินค่าที่พักค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทางค่าของชีพทั้งหมดเนี้ยเป็นเงินเท่าไหร่ในเวอร์ชันที่เรียลที่สุดฉบับเพิ่งมาอยู่แล้วก็ตื่นเต้นมากก็เลยไม่ค่อยประหยัดเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้เวอร์เกินไป let's go Welcome back to channel ของพี่วานะคะทุกคนเย้คลิปนี้นะคะพี่วาจะมาบอกค่าใช้จ่ายว่าอยู่เกาหลี1 เดือนใช้เงินเท่าไหร่บ้างนะหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่คนน่าจะถามพี่วาเยอะที่สุดแล้วว่ารองจากเรื่องพี่มาเรียนยังไงคะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหัวข้อนี้นะคะพี่วาคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนด้วยเพราะว่าหลายๆที่แบบทุกวันนี้เงินมันก็เปลี่ยนด้วยเนาะแบบมาอยู่ที่นี่ค่าของชีพก็อาจจะสูงขึ้นไหมหรือแบบอาหารมันอาจจะราคาแบบแพงขึ้นกว่าแต่ก่อนหรือเปล่าไม่รู้มีใครทำคลิปอัปเดตเรื่องนี้กันไว้บ้างหรือเปล่าแต่ว่าพี่วารู้สึกว่าตอนมาเกาหลีอะเราไม่เห็นอะไรแบบนี้เราอยากที่จะรู้แต่ว่ามันไม่มีใครมาบอกแบบละเอียดเราก็เลยอยากที่จะทำให้ทุกคนที่แบบใครอยากจะมาเกาหลีหรือมาเรียนที่เกาหลีมาอยู่ที่เกาหลีจะได้รู้ว่าค่าใช้จ่ายในการมาอยู่เนี่ยมันเท่าไหร่บ้างนะคะซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้พี่มาจะไม่รวมค่าเรียนแล้วกันเนาะเพราะว่าค่าเรียนคุณพ่อเป็นคนจ่ายให้นะคะ แต่ว่าค่าที่เหลือที่พี่มาใช้ชีวิตอันนี้พี่มาแบบจ่ายเองเกือบทั้งหมดเลยนะคะก็เลยเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากมาเกาหลีเนี่ยเราจะต้องเตรียมเงินไว้เท่าไหร่แล้วเราจะใช้กับอะไรไปเท่าไหร่บ้างนะก่อนที่จะเริ่มพี่มาขอบอกนิดนึงละกันแบบเกี่ยวกับตัวเองว่าฉันอะไรยังไงสถานะการเงินนู่นนี่ก็ตอนนี้นะคะพี่มาทำงานเป็นยูทูบเบอร์นะคะแบบว่ารายได้พี่มาจาก YouTube 100%นะโอเคอาจจะไม่ 100% อาจจะมีอย่างอื่นบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าหลักๆแล้วมันมาจากการทำ YouTube นั่นเองนะคะซึ่งเงินมันจะมาจากแบบสปอนเซอร์ชิพอะไรอย่างงี้เนาะก็มันอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่พี่มาแบบขออุบอิบไว้ไม่บอกนิดนึงอะไรที่เราคิดว่าเราไม่ค่อยอยากแชร์มัน personal จัดๆอะไรอย่างงี้พี่มาก็จะขอแบบว่าเบลอไว้อะไรอย่างงี้แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามแชร์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้เนาะเพราะว่าทุกคนจะได้แบบรู้ด้วยแหละว่าสมมติว่ามีเงินประมาณนี้เราจะบริหารมันยังไงดีเนาะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้พี่มาพยายามจดในสมุดใช่ไหมแต่ว่าคือนั่นแหละใครจะแบบพกสมุดไปทุกที่แล้วแบบใครจะไปจดในโน้ตเอาไปใส่ในสมุดมันก็คือเหนื่อยมากทุกคนพี่มาก็เลยเปลี่ยนมาใช้ใน Notion นั่นเองนะคะซึ่งคือสปอนเซอร์ของเราในวันนี้นั่นเองเย้ ดีใจมากทุกคนพี่มาอยากจะมีโมเมนต์นี้มากคือพี่มาไปเจอ Notion จากยูทูบเบอร์ฝรั่งที่พี่มาชอบหลายๆคนนะคะเดี๋ยวจะแปะตัวอย่างไว้ให้ซึ่งเขาทำแบบน่ารักมากๆเขาเอาไปแทร็กโน้ตนู่นนี่นั่นในชีวิตประจำวันแต่พิมว่าไปเจอวิดีโอของคนนึงที่เขาแบบเอาไว้แทร็ก finance คือจริงๆพิมว่าแบบจดโน้ตอย่างอื่นไว้ใน Notion อยู่แล้วเช่นสมมติเวลาจะทำวิดีโออะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่าเวลาจะแบบว่าจดโน้ตเรื่องเรียนเรื่องอะไรอย่างงี้ในชีวิตประจำวันที่อยู่พิมว่าก็คือจดใน Notion ตลอดแต่ไปเจอคลิปอันนึงที่มันเป็นคลิป finance ที่เขาทำใน Notion แล้วรู้สึกว่ามันใช้ในโทรศัพท์ได้แล้วมันง่ายดีนะคะก็เลยตัดสินใจที่จะทำใน Notion นะคะ Notion นะทุกคนเป็นแอปจดโน้ตนะคะที่ทำได้มากกว่าการจดโน้ตนะคือน้องสามารถคอสตอมเพจของเราเนี่ยให้เหมาะกับ personality ของเราได้หรือว่าเหมาะกับการใช้งานของเราได้นะคะนอกจากนั้นนะคะยังประหยัดเวลาทำให้เรา productive มากขึ้นด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญมันน่ารักมากเลยทุกคนทำให้การจดโน้ตของเรามีความสุขขึ้นอีก100 เท่าเลยค่ะนอกจากที่เราจะจดโน้ตให้ตัวเองดูแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใช้กับเพื่อนได้ด้วยนะทุกคนหรือว่าใช้กับทีมก็ได้นะคะอย่างพิมวาเนี่ยเวลาแพลนวิดีโอก็ทำใน Notion นะคะแล้วก็แชร์ลิงก์ให้ทีมไปให้ทีมมาช่วยแบบdiscuss ไอเดียกัน make comment make note อะไรอย่างนี้นะคะการแพลนวิดีโอของพิมวาก็จะได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นใครอยากทำไปด้วยกันสามารถโหลด Notion ตอนนี้นะคะแล้วก็ใช้ลิงก์ของพิมวาได้เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะแล้วลิงก์ไว้ข้างล่างด้วยสามารถไปเช็คเอาท์กันได้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า finance page ของเรามันเริ่มยังไงบ้างโอเคมาเดี๋ยวพิมมาจะสอนนะคะว่าพิมมาทำยังไงในการเซตอัพนะคือถ้าเกิดว่าใครเคยทำบัญชีตอนเด็กๆนะคะมันก็จะมีแบบคอลัมน์ของรายรับรายจ่ายใช่ไหมแล้วก็แบบใช้ไปแล้วเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะกดสร้างใน Notion ยังไงนะทุกคนอันนี้ก็คือเพจ Notion ของพิมมานะคะเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีแดชบอร์ดข้างหน้าเลยนะพิมมาก็แต่งแบบง่ายๆนะทุกคนแบบกริปเกรน่ารักเป็นธีม How Moving Castle นะคะเพราะชอบมากก็มีพี่เสือโฮรังงี้อยู่ข้างหน้ามันสามารถใส่แบบเพลงได้ด้วยทุกคนแบบว่าสมมติว่าชอบเพลงไหนอย่างนี้เราก็สามารถใส่เข้ามาแล้วมันเล่นได้ด้วยเนี่ยเท่มากแล้วก็เนี่ยใส่โค้ดได้นะพี่มาชอบใส่โค้ดแล้วก็แบบ today's goal อะไรอย่างงี้ to do list วันนี้ทำไปแล้วก็ติ๊กไปอย่างงี้มี calendar จะได้รู้ว่าอะไรบ้างเราสามารถกดเข้าไปในเพจเราผ่านตรงนี้ได้เลยหรือว่าจริงๆแล้วเราก็แมปตรงนี้ออกมาได้แล้วมันก็จะแบบมีข้างๆให้นะมันก็จะเป็นเพจที่เราทำเนี่ยอันนี้ finance page นะคะเป็นหน้าแรกของพี่วานะเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีโค้ดอยู่ที่พี่วาแบบว่าใส่ไว้เตือนสติตัวเองนะแล้วก็มี goal ของปีนี้นะคะมี tips อะไรต่างๆที่แปะเว็บไว้ตรงนี้นะ
ผื่อกดเข้าไปดูนะคะแล้วก็ข้างขวาเนี่ยมันคือสิ่งที่อยากให้ดูวันนี้นั่นเองก็คือเป็น expense tracking นะนี่อันนี้ก็จะถึงเดือนที่แล้วใช่ไหมที่จะให้ดู1 เดือนที่จดมาเนี่ยก็คือเดือนนี้เมย์คือเดือนนี้นะจ๊ะกดเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีเนี่ยให้ดูกันนี่ก็จะมีโกของเพวาเล็กๆไว้ข้างบนแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นรายรับรายจ่ายทั้งหมดนะคะที่จดไว้ทุกวันเลยนะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็จะมีพวกเนี่ยคอนเทนต์แพลนเนอร์นะคะพี่หมอไว้แพลนพวกคอนเทนต์ที่จะต้องทำลง YouTube เนาะอันนี้ก็เจ๋งนี่เป็นแบบว่าจดหนังสือที่เราเคยอ่านนะคะแล้วก็สามารถที่จะแบบว่าทำเป็นอย่างนี้ได้ด้วยสเตตัสออเตอร์ใครเขียนพับลิเชอร์นะคะไทป์เป็นหนังสือย่อๆมาเกี่ยวกับอะไรอย่างงี้นะใส่รูปได้แล้วมันก็จะจดเป็นว่าแบบข้อคิดจากหนังสือมีอะไรบ้างอย่างงี้ก็มีลิสต์หนังงี้เท่มากทำมูฟวี่ลิสต์ได้ด้วยนะคะนี่ journal อันนี้ไม่เปิดให้แล้วกันมัน personal มากเลยแต่ว่าสามารถเขียน journal ได้อย่างงี้นะคะแล้วก็นี่ go แบบ2022สามารถเขียน go ของตัวเองได้มีแพลนมี motivation อะไรอย่างงี้เนี่ยสามารถใส่คลิป YouTube ได้ด้วยนะทุกคนประมาณนี้ขอเทียบนิดนึงแล้วกันถ้าเกิดให้เทียบกับค่าใช้จ่ายตอนที่พิมวาอยู่ที่ไทยพิมวารู้สึกว่ามันเยอะกว่าพอสมควรเลย คือจริงๆแล้วที่ไทยพิมวาก็ไม่ได้บอกว่าพิมวากินแบบกินถูกกินนู่นกินนี่เพราะว่าจริงๆแล้วก็เป็นคนที่แบบชอบกินแบบชอบใช้เงินกับของกินเอาอย่างนี้ละกันจัดตัวเองในจำพวกกินอยู่ในราคาที่กลางๆจนค่อนไปถึงแพงอะไรเงี้ยโดยรวมแล้วพิมวารู้สึกว่ามันก็ยังมีมื้ออาหารที่แบบ40-50 บาทที่เราสามารถจะบาลานซ์ได้ดีแล้วก็มาอยู่ที่นี่นะพิมวารู้สึกว่าอาหารกันกินหรืออะไรเงี้ยมันแพงกว่าค่อนข้างเยอะเลยค่ะพวกค่าเดินทางพวกอะไรอย่างเงี้ยสำหรับพิมวามันถูกกว่าเพราะว่าตอนที่พิมวาอยู่ที่ไทยพิมวาขับรถใช่ไหมแล้วมันค่าน้ำมันค่อนข้างเยอะแต่พอมาอยู่ที่เนี่ยคือเราเดินอย่างเดียวเลยเว้ยคือกระทั่งแบบ2 สถานีพิมวาก็เดินเพราะพิมวาแบบชอบเดินใช่ไหมอากาศมันดีด้วยแล้วก็เดินเอาค่าใช้จ่ายทางด้านการเดินทางก็ถูกกว่านะคะแต่ว่าส่วนของค่ากินนะพิมวารู้สึกว่ามันแพงกว่าเยอะมากแล้วมันค่อนข้างบริหารค่อนข้างยากในส่วนตัวของพิมวานะถ้าเกิดว่าทำกินเองได้พิมวาจะเริ่มทำกินเองมากขึ้นแล้วนะจ๊ะส่วนอื่นๆพิมว่าพวกเสื้อผ้าพวกอะไรเงี้ยมันมีทั้งถูกและแพงอันนี้มันแล้วแต่แบบไม่สามารถจะบอกได้ว่าค่าช้อปปิ้งของแต่ละคนมันเป็นยังไงเพราะอันนี้มันก็แบบแล้วแต่ว่าอยู่ชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างงี้นะพิมว่าแบบเชื่อในการ invest ในชิ้นที่แพงไปเลยแต่ว่าใช้ได้นานๆเช่นตัวนี้เป็นต้นมันก็ไม่ได้ถูกมันก็แบบตัวละ1,000อะไรเงี้ยแต่ว่าพิมว่าชอบมากแล้วรู้สึกคุณภาพมันดีแล้วอันเนี้ยถ้าเกิดว่าให้เอาแบบ wear per piece แล้วก็แบบเฉลี่ยว่าแบบถ้าเราใส่ไปประมาณ 5-6 ปีแล้วค่าใส่ต่อวันมันเท่าไหร่พิมว่าไอ้พวกเนี้ยมันก็คุ้มกว่าสำหรับพิมวานะแต่ก็แล้วแต่คนอยู่ดีว่าแต่ละคนชอบช้อปปิ้งอะไรแบบยังไงมันแล้วแต่ personal taste ของตัวเองนะจ๊ะสรุปค่าใช้จ่ายของทั้งเดือนนะคะเป็นลมพับค่ากิน 40,000 กว่าบาทนะคะทุกคน 41,000 นะคะอาจจะเพราะว่าเดือนนี้ไปกินข้าวข้างนอกกับเพื่อนเยอะด้วยเพราะว่าเพิ่งเจอเพื่อนใหม่ๆใช่ไหมก็เลยเหมือนออกไปแบบผจญภัยทั่วกรุงโซลกันเงี้ยแล้วก็มีแบบว่าไปกินเพื่อทำคอนเทนต์เพื่ออะไรด้วยนะคะมันก็เลยจะเป็นนี้ไปค่าเช่านะคะคือ 31,248 บาทอันนี้แบบว่าแปลเงินเกาหลีเป็นเงินไทยแล้วมันได้เท่านี้นะคะแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยถูกกว่าที่คิดนะประมาณ260 บาทนะคะแล้วก็ค่าเดินทางโดยรวมของพิมว่าประมาณ1,000 นิดๆ 1,400 อะไรเงี้ยรวมแล้วทั้งเดือนพิมว่าใช้ไป 74,603 บาทเป็นลมมาสรุปเดือนแรกกันหน่อยดีกว่าบานปลายโคตรเลยพิมว่าแบบมานั่งดูแล้วแบบโอ้ my god คือพิมว่าวิเคราะห์ออกมาได้แล้วมันอาจจะเกิดจากการที่พอมาถึงเกาหลีปุ๊บเรายังไม่ชินกับค่าเงินเขาด้วยทุกคนพิมว่าไม่รู้ว่าเท่าไหร่มันคือถูกหรือแพงเท่าไหร่มันยังกะไม่ค่อยถูกใช่ไหมคะบางทีเราไปเจอเราก็รู้สึกว่าอันนี้มันอาจจะแบบว่าราคาสมเหตุสมผลหรือเปล่าเพราะเราเห็นราคานี้ค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเอามาคำนวณและคิดเป็นเงินไทยดีๆแล้วมันกลับกลายเป็นว่ามันแพงกว่าที่เราคิดว่ะจริงๆแล้วพิมว่าไม่ได้เป็นคนที่บริหารการเงินหรือมี relationship กับการเงินที่ดีขนาดนั้นตั้งแต่แรกนะคะคือเป็นคนที่ทำงานแล้วก็ใช้ทำงานแล้วก็ใช้ทำงานแล้วก็ใช้มาตลอดเพราะเรารู้สึกว่าเราทำงานเราก็แบบอยากได้นู่นได้นี่อยากจะมีนู่นมีนี่ใช้นู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่เคยวางแผนกับมันเลยว่าในอีกแบบอนาคตแล้วเราจะแบบมีเงินเก็บไหมมีวิธีไม่เคยคิดเลยทุกคนคือพิมว่าโฟกัสแค่ที่ทำงานอย่างเดียวก็เลยรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีแผนการเงินในหัวแล้วก็ไม่ได้มี mindset ที่ดีกับการใช้เงินขนาดนั้นแต่การทำเดือนนี้ที่จดทุกอย่างในชีวิตรู้สึกว่ามันทำให้พิมว่าแบบตาสว่างประมาณนึงเลยนะว่าจริงๆแล้วเราใช้เงินเยอะมากเลยว่ะจริงๆแล้วเราเซฟได้หรือเปล่าหรือเราอาจจะไม่ต้องแบบใช้ขนาดนี้ก็ได้หรือเราอาจจะไม่ซื้อของเยอะขนาดนี้ก็ได้อะไรเงี้ยพิมว่าก็เลยรู้สึกว่ามันดีนะกับการที่เราแบบทำอันนี้เราจะได้รู้สักทีว่าสภาพการเงินของเรามันเป็นยังไงเพื่อที่ว่าในอนาคตเราจะสามารถวางแผนได้ดีขึ้นสำหรับใครที่เริ่มช้าแบบพิมว่าอยากจะบอกว่ามันไม่เป็นไรคือเราอยู่ในวัยที่มันลองผิดลองถูกกับการทำงานกับการใช้ชีวิตกับอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมแต่เมื่อเรารู้แล้วว่าเราแบบเราอาจจะบริหารมันได้ไม่ดีเท่าไหร่วะก็ไม่เป็นไรทุกคนมันก็
ก็ it's not too late to start อะหวังว่าประสบการณ์นี้จะทำให้พิมวามี better relationship กับการใช้เงินของตัวเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะในส่วนของค่าที่อยู่อะอันนี้พิมวาจะแบบว่าไม่ได้ทำการศึกษาได้ดีพอด้วยอะคือหลังจากที่ลงวิดีโอนั้นไปแล้วนะคะก็มีคนเมสเซจมาเยอะมากว่าน้องคะมันแพงมากเลย อันนี้ก็คือราคาที่พิมวาคิดว่าพิมวาหาได้ดีที่สุดสำหรับตอนนั้นแล้วไงเพราะว่าเราก็เพิ่งมาอยู่เองแล้วก็แบบประสบการณ์ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะในการแบบว่าหาบ้านแต่ว่าเรื่องคอสของที่อยู่นะคะจริงๆแล้วอะพิมวารู้สึกว่ามันสามารถ lower ได้กว่านี้นะเราสามารถหาได้ถูกกว่านี้อาจจะสักเดือนละ10,000นิดๆหรืออะไรอย่างนี้สามารถหาได้เหมือนกันทำการหาข้อมูลเยอะๆอะไรเยอะๆพิมว่ามันพวกนี้มันลดคอสได้เช่นเดียวกันพิมว่าเนี่ยเวลาทำเพจอย่างนี้ขึ้นมาแล้วนะคะพิมว่าจะจัดประเภทของเงินที่ใช้เนี่ยออกเป็นไม่กี่ประเภทหรอกเพราะว่าพิมว่ารู้สึกว่าถ้าเรายิ่งแบ่งเยอะเราก็จะยิ่งงงถูกไหมเพราะฉะนั้นพิมว่าจะพยายามทำทุกอย่างเนี่ยให้มันง่ายที่สุดแล้วมันแบบซับซ้อนน้อยที่สุดอะเราจะได้กลับมาใช้งานมันบ่อยที่สุดก็พิมว่าจะแบ่งเป็น4ประเภทด้วยกันก็คือ1ก็คือค่ากินนั่นเองนะคะค่ากินเนี่ยมันแบบรวมเวลาไปคาเฟ่เวลาไปอะไรกับเพื่อนด้วยนะคะอันที่2นะก็คือค่าช้อปปิ้งนั่นเองอันที่3คือฟิกซ์คอสของพิมวานะคะซึ่งในที่นี้พิมวามีทั้งค่าเช่านะคะแล้วก็ค่าที่ใช้ในการทำงานเช่นค่าตัดวิดีโอหรือว่าค่านู่นนี่นั่นพิมวามีจ้างเอดิเตอร์ด้วยนะคะเลยต้องกันคอสตรงนั้นไว้นะฟิกซ์คอสง่ายๆก็คือเงินที่เราจำเป็นจะต้องใช้ทุกเดือนอะทุกคนที่มันเป็นแบบฟิกซ์อยู่แล้วว่าประมาณนี้อะไรเงี้ยอันสุดท้ายอะคือเงินเก็บนั่นเองนะพิมวาจะแบบมี4ก้อนอะพอเราดูรายรับรายจ่ายของเราแล้วนะทุกคนเราก็เอามาทำบัดเจ็ตติ้งของเรานะคะหัวข้อต่อไปที่อยากมาพูดอะก็คือการทำบัดเจ็ตติ้งนั่นเองนะพิมว่ามันสำคัญมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะแบบว่าเวลามาอยู่ต่างประเทศเนาะบางทีถ้าเราไม่ทำบัดเจ็ตติ้งอะเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะใช้อะไรได้เท่าไหร่บ้างเนาะแล้วมันจะบริหารการเงินค่อนข้างยากนะคะแล้วอาจจะแบบไม่มีเงินเก็บเลยหรือว่าอาจจะขัดสนบางเดือนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราทำบัดเจ็ตติ้งเราจะรู้ว่าไอ้ที่เราใช้ได้เนี่ยมันมีเท่าไหร่เราจะได้ระยะยาวแล้วไม่ปวดหัวกับการเงินเท่าไหร่นะเท่าที่พิมมาแบ่งไว้เมื่อกี้นี้ใช่ไหมพิมมาจะมีค่ากินกับค่าช้อปปิ้งนะคะแล้วก็พวกฟิกซ์คอสเงินเก็บใช่ไหมจริงๆแล้วถ้าแบ่งตามเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเห็นภาพชัดพอสมควรแล้วนะว่าเราควรจะเอาเงินไปไว้ตรงไหนบ้างอะพิมว่ามีทริคนิดนึงว่าคือเดือนแรกที่เราทำไอชีทนี้มาแล้วอะเราทำไว้เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าอ๋อค่าใช้จ่ายโดยประมาณของเราแล้วว่ามันคือเท่าไหร่ถูกไหมพอเรามีอี1 เดือนแรกนี้แล้วเราจะได้เอามาย่อยได้ว่าเฮ้ยค่ากินมันเยอะไปหน่อยว่ะเราเอาลดลงมานิดนึงได้ไหมแบบกินข้างนอกน้อยหน่อยแล้วก็ทำบัดเจ็ตเรื่องการกินให้มันลดลงเพื่อที่เราอาจจะมีเงินช้อปปิ้งมากขึ้นเราอาจจะมีเงินเก็บมากขึ้นอย่างของพิมว่าอย่างเงี้ยพิมว่ารู้สึกว่าเดือนแรกถ้าเห็นนะค่ากินก็จะค่อนข้างเยอะใช่ไหมเราก็เลยอาจจะเนี่ยทำบัดเจ็ตติ้งได้แล้วว่าสมมติค่ากินมันเยอะเกินไปเราออกไปกินข้างนอกเยอะเกินไปเราอาจจะกินที่บ้านมากขึ้นแล้วก็เอางบมาดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเอาไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมันจะใช้เงินเป็นจำนวนเท่าไหร่หารออกมาแล้วเฉลี่ยมันถูกกว่ากันไหมอะไรเงี้ยมันสามารถเอามาบริหารได้นะทุกคนอีกอย่างนึงที่อยากพูดก็คือการบริหารเงินสำหรับฟรีแลนซ์นั่นเองนะคะทุกคนคือพิมว่าเอาตามตรงนะก็คือ ยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ยังแบบงงอยู่ถ้าใครมีทริคบริหารการเงินสำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์ก็สามารถพิมพ์ไว้ด้านล่างได้นะคะแต่ของพิมว่าเนี่ยพิมว่าก็ใช้วิธีนั้นแหละแบ่งเป็น4ก้อนใช่ไหมทุกคนแล้วเงินเข้าทีนึงอะเราก็จะต้องกันบัดเจ็ตไว้ใช้ของแต่ละเดือนเพราะฉะนั้นพิมว่าจะมีในหัวแล้วว่าเฮ้ยเดือนนึงเราต้องหาให้ได้เท่านี้เพื่อที่ว่าเราต้องแจกแจงค่าใช้จ่ายเรายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาทำฟรีแลนซ์อะเงินมันไม่ได้เข้าพร้อมกันทุกเดือนทุกคนคือเราอะจะต้องแพลนล่วงหน้าแบบ 2-3 เดือนเลยเพราะเราจะต้องรู้ว่าไองานที่เราทำตอนเนี้ยสมมติเราลงวิดีโอวันนี้ปุ๊บแล้วเขาทำจ่ายแบบว่า 1-2 เดือนแล้วระหว่างนั้น 1-2 เดือนอะเราจะมีเงินเข้ามาอีกไหมที่จะ cover cost ทั้งหมดที่เราจะต้องใช้จ่ายอะไรเงี้ยถ้าไม่มีเราก็อาจจะต้องดูว่าเฮ้ยแล้วเราแบบเซฟอัพจากเดือนที่แล้วเพื่อที่จะให้มันมากบค่าใช้จ่ายของเดือนนี้อะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือถ้าใครเป็นฟรีแลนซ์อะการทำบัดเจ็ตติ้งแล้วก็การแบบแพลนล่วงหน้าแบบ 2-3 เดือนอะพี่ว่ามันสำคัญมากๆเลยไม่งั้นมันจะตุยเย่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าเงินมันเข้าไม่ได้ตรงกันทุกเดือนแล้วงานมันไม่ได้เข้าตลอดอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันก็เป็นความเครียดของคนที่เป็นฟรีแลนซ์เหมือนกันนะก็พี่ว่ามาเกาหลีแล้วเหมือนสปอนเซอร์จะไม่ค่อยอยากส่งของมาให้เท่าไหร่คือเหมือนแบบติดต่อกันมาเยอะมากแต่ว่าไม่แน่ใจว่าอาจจะเพราะว่าอยู่เกาหลีหรือเปล่าเขาเลยแบบว่าอาจจะคิดว่ามันส่งยากแต่ว่าจ้างน้องได้นะคะน้องอยากทำงานมากเลยน้องจะได้แบบ cover cost ที่ดีมันแพงนิดนึง ก็วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะคะจริงๆแล้วพี่ว่าคือไม่ได้เสียเรื่องเงินเลยนะทุกคนคือมาเล่าให้ฟังเหมือนเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเฉยๆนะคะใครมีข้อติชมอะไรสามารถพิมพ์ไว้ด้านล่างได้นะคะเพราะว่าพิมว่าก็เพิ่งเริ่มเหมือนกันนะเพิ่งจะแบบเข้ามาแตะอะไรที่เป็นหัวข้อแบบนี้นะก็อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างขออภัยล่วงหน้านะคะถ้าเกิดอธิบายอะไรงงๆหรืออาจจะแบบทำให้ทุกคนงงกว่าเดิมก็ขออภัยแต่ว่าอยากฟังแบบว่าคำแนะนำของทุกคนแล้วก็ข้อคิดแบบความคิดเห็นของทุกคนเกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นใครมีแบบไอเดียหรือว่ามีทริคอยากบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยเราเก็บเงินด้วยวิธีนี้หรือเราแบ่งเงินด้วยวิธีนี้หรือเราแบบบริหารการเงินเราแบบนี้อะไรเงี้ยสามารถพิมพ์ไปข้างล่างได้นะพิมพ์ให้พี่วาหน่อยก็ได้เพราะว่าพี่วาเหมือน
เพิ่งมาศึกษาแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆเลยแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างที่เราคิดเนาะโดยรวมแล้วพี่วานรู้สึกว่ามันทำให้เราเห็นวิชั่นในอนาคตของตัวเองมากขึ้นมันผู้จ่ารู้เรื่องปะเนี่ยทำให้เราเห็นอนาคตของตัวเองทำให้เราเห็นอะไรวะทำให้เราเห็นภาพรวมของตัวเองและสามารถวางแผนอนาคตได้ดีขึ้น เดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่มาดูคลิปนะคะ and also thank you Notion for sponsoring this video I love you อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปของพิมวาด้วยนะคะแล้วก็ติดตามพิมวาได้ทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะมีเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวขึ้นให้ตรงจอฝากไว้เท่านี้สำหรับคลิปนี้นะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ